วัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ครับอยู่กับรถเกี่ยวศักดิ์พัฒนาการเกษตรนะครับนี่ครับเจ้าทรานส์ฟอร์เมอร์ครับยังเหมือนเดิมครับสำหรับคันนี้ครับเจ้าถิ่นครับบ้านโคกเมืองครับหลายปีแล้วนะครับคันนี้ประมาณ 5-6 ปีแล้วครับขับมือเดียวครับวันนี้ประเดิมงานวันแรกครับนี่ปีที่แล้วนี่เห็นว่าเก็บงานได้ประมาณ800 กว่าไร่นะครับ240ครับคันนี้ครับคนขับแกใจเย็นมากครับสุดยอดครับคันนี้ได้มาถ่ายทุกปีครับสำหรับคันนี้ครับเจ้าถิ่นครับรถอยู่โคกเมืองครับรอเกี่ยววันแรกครับยังไม่คุ้นมือเท่าไหร่ครับระบบยังอืดๆอยู่ครับ
รับท่านผู้ชมท่านใดครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ